กูจะทำโรมิโอกับโรมิโอกูจะเอาเรื่องนี้มาเล่าใหม่ส่วนตอนจบก็ต้องอยู่ด้วยกันส่วนนักแสดงปีนี้ก็ต้องเป็นไอดีนอยู่แล้วปะเรื่องนี้มันจะเล่าถึงความฝันของแต่ละคนนะว่าทุกคนมีความต้องการอะไรในชีวิต Only Friends Reborn นะครับมันเกิดจากเป็นการเล่าเรื่องของนักศึกษามหาลัยปี 4 โดยที่ตัวแจ็คเนี่ยก็เป็นผู้กำกับคนที่มีชื่อเสียงมากๆมาตลอดแล้วเขาก็เลยตัดสินใจทำโปรเจกต์ละครเวทีเป็นโรมิโอซึ่งเป็นการแปลงมาจากโรมิโอและจูเลียตตัวละครหลายๆตัวละครอยู่ในคณะศิลปกรรมศาสตร์แบบละครเวทีอย่างเงี้ยการทำละครเวทีมันเป็นจุดเริ่มต้นแห่งแบบความสัมพันธ์อันวุ่นวายนี้น่าจะเริ่มจากคุณนะใช่ไหมทั้งเรื่องมันน่าจะเริ่มจากคุณหมดเลยเพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยอยากทำละครเวทีซึ่งละครเวทีมันก็ประกอบด้วยหลายส่วนไม่จะเป็นนักแสดงเสื้อผ้าซาวด์โปรดิวนักแสดงผู้กำกับบทอะไรเงี้ยซึ่งนั่นแหละมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกตัวละครเข้ามารวมกันแล้วเกิดปัญหาคอนฟ lict ขึ้นกันใช่แล้วก็เป็นปัญหาจนจบเรื่องเลย ประมาณนี้ใช่ครับก็ฝากดูด้วยว่าความฝันสุดท้ายแล้วมันจะไปจบที่ตรงไหนของแต่ละคนครับนี่มึงอยากได้บทตัวเข้าแรกเลยเหรอกูอยากได้ทั้งบทแล้วกูก็อยากได้มึงด้วยแฟนเก่าเอากันมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรปะอยากรู้เหรองั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเรื่องราวของเราสองคนคือเราทั้งสองคนเป็นแฟนเก่ากันที่เลิกกันไปแล้วแต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดต่างคนก็ยังต่างรักกันอยู่แหละแต่ว่าแต่ฉันเลิกกับเธอแล้วนะแล้วก็แต่เธอก็แคร์เธอนะแต่เธอก็แคร์เธอนะแต่ฉันอยากได้เธอกลับนะแต่ฉันก็ไม่เอาเธอนะก็งงกันไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วด้วยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะมาดูกันว่าความสัมพันธ์ของเรามันจะดำเนินไปยังไงต่อตัวละครไหนจะเข้ามาเป็นสีสันตัวละครไหนจะเข้ามาเป็นคอนฟ lict ของคู่ของเราแล้วก็เราเนี่ยจะไปเป็นคอนฟ lict ของเรื่องใครสนใจเล่นละครคณะปะกูเนี่ยนะใช่ย่อยนะเว้ยเอาคนที่แอบชอบเข้ามาในโปรเจกต์อะถ้าเกิดมึงชอบมันขนาดนั้นเนี่ยมึงต้องลองจูบมันนะเป็นเพื่อนที่เบสบัดแบบนี้ดีกว่าแต่ว่าก็จะมีกำแพงอะไรบางอย่างหรือมีสปาร์กอะไรบางอย่างที่ทั้งสองคนรู้สึกระหว่างกันแต่ว่าอาจจะไม่กล้าเอามาพูดเพราะว่าอาจจะกลัวเรื่องของความเสียเพื่อนแต่มึงห้ามไปบอกเรื่องนี้กับใครนะคอยกันโกน่าเราไม่เคยพูดกูต่างหากที่ได้มึงไม่ใช่มึงได้กูความสัมพันธ์ของตัวโรมกับลาฟี่ก็จะพูดง่ายคือ drive ด้วยเซ็กก็คือเซ็กก็จะเป็นการนำเราสองคนมาพบกันนำเราสองคนเข้ามาสู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์แบบไหนใช่งงใช่ความสัมพันธ์ที่งงมารวมกับความสัมพันธ์ของเพื่อนที่อยู่ในคณะศิลปกรรมศาสตร์ที่กำลังจัดละครเวทีที่ข้างในนั้นก็เป็นความสัมพันธ์ที่งงเหมือนกันทำให้ความสัมพันธ์ที่งงมันทวีคูณขึ้นไปอีกใช่แล้วก็ต้องมาแบบค่อยแก้ปมไปทีละปมใช่แล้วมึงกลัวแพ้เหรอกูไม่เคยแพ้อยู่แล้วแต่คนอย่างกูทำให้มึงแพ้ได้นะแล้วก็เป็นแจ็คครับผมเป็นผู้กำกับละครเวทีครับเป็นคนที่นิ่งๆครับแล้วเป็นคนที่คิดก่อนพูดแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากก็เป็นคนมีความจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์แจ็คเนี่ยเขามีความเป็นผู้นำสูงอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เป็นผู้ตามมากเป็นผู้นำบ้างในบางครั้งก็ต้องเรียนรู้ในตัวเขามากๆเลยก็รู้สึกว่ายากนะเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องหาข้อมูลหาความรู้เกี่ยวกับการพุ่งกลับมากขึ้นครับแจ็คในเรื่องเป็นคนยังไงเขาจะเป็นคนเงียบๆแบบติดๆแบบว่าเป็นแบบเนิร์ดเรื่องการแสดงเขาเป็นผู้กำกับเขาจะชอบอ่านบทละครอะไรประมาณนี้เขาจะเป็นคนที่เหมือนเก็บกดนิดนึงมีอะไรที่อยู่ในใจแต่เขาก็จะไม่ค่อยพูดออกมาจริงๆพี่เขาก็เป็นคนจริงจังแล้วก็แบบว่าโฟกัสกับทุกเรื่องที่เล่นมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เขาแบบสนุกกับการได้เล่นตัวละครนี้เพราะว่าเรื่องนี้มันก็มีความแบบอินเทนส์ในด้านอารมณ์สูงอะไรเงี้ยพี่ก็เลยจะชอบแล้วก็ผมว่าเขาทำได้ดีมากแล้วก็อยากให้คนดูด้วยคู่แจ็คกับดีนเนี่ยผมชอบมากๆเพราะรู้สึกว่ามันเป็นคู่ที่ดูมีความโตที่สุดแจ็คเป็นผู้กำกับที่ต้องโฮทุกอย่างโฮโปรเจกต์เอาไว้แล้วก็ตัวแจ็คเนี่ยมันต้องคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ต้องมีความมาชัวร์อะไรบางอย่างที่จะต้องคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้เรื่องนี้บทของเอิร์ธค่อนข้างยาวเพราะว่าเราต้องเป็นผู้กำกับต้องสั่งนู่นต้องสั่งนี่ต้องดุเอิร์ธตัวจริงน่ารักมากเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยพอต้องมาเป็นแจ็คในบทบาทของผู้กำกับที่ขรึมเอิร์ธก็บอกว่ายากแต่ผมว่าเอิร์ธก็ทำได้ดีครับต้องบอกเลยว่าพี่เอิร์ธในบทของแจ็คเนี่ยเป็นแจ็คที่ค่อนข้างภายนอกดูแข็งกระด้างแต่ข้างในคือแบบเขามีความแบบมีอิโมชันแนลสูงตลอดเวลาคือภายนอกเขาอาจจะดูนิ่งๆแต่ตอนที่เล่นกับเขาเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วสายตาเขาที่ส่งมาให้เรามันทำให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อเขาจริงๆว่าเขาคือแจ็คเรา
เราอยากทำให้แจ็คประทับใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เอิร์ธก็สื่อสารหรือว่าส่งข้อความที่อยากบอกผ่านสายตาได้อย่างดีมากๆครับ ไอดีนแม่งเป็นพระเอกทุกปีทุกเรื่องเลยอ่ะ ยังไงบทโรมิโอของไอ้แจ็คเนี่ยก็ต้องเป็นของผมอยู่แล้ว ตัวละครของดีจะเป็นคนที่เขาดูเหมือนจะเป็นคนอารมณ์ร้อนใจร้ายเป็นคนแบบว่าสู้กับทุกอย่างนะแต่จริงๆแล้วเขามีความเปราะบางข้างในสูงมากเขาทำทุกอย่างก็เพื่อสู้เพื่อในเรื่องของการเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน แต่เขาก็เป็นคนที่เหมือนจะเป็นคนเจ้าชู้นะเป็นคนเจ้าชู้ที่มีคนจีบตลอดเวลาจริงๆตัวละครดีนมันก็มีความคล้ายมิกสูง แต่ว่าวิธีการแสดงออกของเขาเนี่ยอาจจะคนละฟิลกับมิก ดีนะครับก็เป็นคนที่รู้ใจแจ็คมากที่สุดแล้วในเรื่องของวงแวดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่มองตาก็รู้ใจคือมิกเป็นคนที่ทำงานเก่งอยู่แล้วแล้วก็เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วในเรื่องการแสดงอย่างเงี้ยก็เขาก็ทำการบ้านทุกๆอย่างคือเรื่องนี้เขาตั้งใจมากๆคือเขาอยากจะเป็นดีให้สมบูรณ์แบบที่สุด ดีนก็เป็นเดือนคณะครับที่เป็นตัวท็อปเป็นคนที่หน้าตาดีในคณะมีคนสนใจตลอด ความมั่นใจในความที่เป็นเดือนคณะเป็นคนที่ทุกคนมองเป็นตัวละครเอกในละครเวทีเสมอมา แต่ว่าตัวดีนเองก็มีปมในใจเหมือนกันมีเรื่องที่เขาไม่มั่นใจในตัวเอง insecurity ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง relationship ของเขาหรือว่าเรื่องครอบครัวซึ่งผมรู้สึกว่าตรงนี้ของดีนน่าสนใจมากๆครับ ผมว่าเป็นตัวละครที่น่าจะสนิทกับผมมากที่สุดในเรื่องเพราะว่าเราโตมาด้วยกันเลยครับเข้ามหาลัยมาด้วยกันแล้วก็เป็นรูเมทกันเลยเขาเหมือนเป็นคนที่รู้ตลอดเวลาว่าเราคิดอะไรอยู่เราชอบใครหรืออะไรที่เราไม่ชอบอะไรครับเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเราครับแล้วเราก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาเป็นการแบบรู้ทันกันทั้งคู่ครับ น่าสงสารมึงเนาะบอกรักแจ็คแต่แจ็คก็ไม่เอามึงเนี่ย มึงอย่าล้มแล้วกัน กูเหยียบแน่ ตัวละครดีนก็จะเป็นตัวละครที่เราเข้าซีนด้วยกันเยอะแบบเยอะมากๆเอาจริงน่าจะเยอะพอๆกับเข้ากับโรมเลยด้วยซ้ำแต่เป็นอีกหนึ่งพาร์ทที่เราได้เป็นไฟเตอร์ได้สู้กับเขาเพราะว่าเป็น2คนที่ไม่ถูกกันที่สุดและในนี้เราก็เคยติดตามผลงานมิกมาก่อนเรารู้ว่ามิกมีความสามารถประมาณไหนแบบเขาเล่นเก่งมากเขาผ่านซีรีส์แบบดีๆซีรีส์ได้รับรางวัลเราก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบเราจะทำได้ไหมนะทุกครั้งที่ไปเวิร์กช็อปหรือว่าทุกครั้งตั้งแต่วันอ่านบทคือแบบเราเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยเขาก็เลือกที่จะฟีดเราอย่างดีมากๆเขาให้กำลังใจเราเสมอว่าเฮ้ยมิกก็จะบอกเฮ้ยมึงแบบบูมทำได้เว้ยแบบยังไงก็ทำได้มาเดี๋ยวมาช่วยต่อบทกันซึ่งมันต่างกับในบทมากเพราะในบทคือมันต้องตีกันตลอดอะไรเงี้ยแต่ถามว่าตอนที่เราเข้าไปในบทจริงๆเราก็เชื่อนะว่าเขาเป็นดีนแล้วเราก็รู้สึกเกลียดดีนจริงๆว่าทำไมคนนี้ถึงได้ทุกอย่างที่เราอยากได้ มันสนุกมากเลยอ่ะ2คนนี้เวลาฟาดฟันกันอ่ะคือแบบมันเล่นดีมากมันเล่นถึงมากมันก็ต้องมีซีนบางซีนที่โรมกับดีนเนี่ยได้เข้าด้วยกันนี่ก็จะแบบว้าวมันแบบเกินคาดไปมากๆเหมือนกัน ไม่มีใครทำเลยครับมิกไม่ได้ทำอะไรเลยครับบูมผิดเองที่ อีดีนทำ เอาแขนของบูมเข้าไปอยู่ที่นาฬิกามิกครับทุกคนอย่าไปว่ามิกนะครับมิกไม่ได้ตั้งใจครับ สมมติไม่มีกล้อง นิดนึงนะ แต่กว่าที่คิดไว้นิดนึง มันน่ารักอย่างมึงเนี่ยนะยังไงเดี๋ยวก็มีแฟนรู้ว่าถ้าข้ามเส้นขึ้นมาแล้วมันไม่เวิร์กอะชิบหายละ อาโนเป็นนักศึกษาปี 4 ที่เรียนคณะศิลปกรรมเอกเต้นครับเป็นผู้ชายที่มีความสดใสครับเป็นคนที่ใช้ร่างกายเข้าหาเสมอเป็นคนที่กล้าทำทุกอย่างเป็นคนกล้าลองแล้วก็เนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ส่งเงินมาบ้างก็เลยอยู่คนเดียวมาค่อนข้างตลอดแล้วก็เป็นคนที่ทำงานหาเลี้ยงตัวเองมาเสมอก็จะเป็นคนที่มีอีโก้แล้วก็มี pride ในการเลี้ยงดูตัวเองมากๆเงินซื้อไม่ได้ครับเพราะรู้สึกว่าการที่ได้หาเงินให้ตัวเองมันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากๆแล้วก็เป็นคนที่สนุกกับงานทุกอย่างกล้าทำแล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนมากๆครับในเรื่องอาโนจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ energy เยอะๆหน่อยครับเป็นคนที่ friendly เข้ากับทุกคนได้เหมือนทำอะไรจะตั้งใจทำครับแล้วก็แบบเป็นคนที่จะชอบแบบทำงานพิเศษหาเงินด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับไม่พยายามแบบไม่รบกวนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยในฉากอะไรอย่างเงี้ยครับดูตั้งใจมากๆในการเต้นเพราะว่าแบบก็สุดท้ายแล้วเขาก็อยากจะให้มันออกมาดีใช่ไหมครับ
แต่ว่าแบบเหมือนตัวเขาเองจริงๆอะไรฮะอาจจะไม่ค่อยแบบเต้นตัวจริงเขาก็อาจจะแบบไม่ทำอย่างนั้นเลยตัวเป็นคนตัวค่อนข้างสูงใหญ่แล้วก็รู้สึกว่าการเต้นให้ลายมันสวยให้มันเข้ากับบีทอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ยากพอสมควรก็ไปเรียนเต้นมาเยอะพอสมควร เขาเต้นไม่ค่อยเป็นแต่เขาพยายามจนแบบโหแล้วเขาก็มาถามผมว่ามันเต้นยังไงมันทำยังไงอย่างเงี้ยผมก็บอกเขาว่าแบบเขาเป็นคนตั้งใจมากเขาเป็นคนตั้งใจทำงานมากพี่จอร์จคือแบบนับถือเขามากๆ ผมว่าถ้าในเรื่องนะเป็นคนกรีนที่สุดละกรีนแฟกสุดแล้วล่ะแบบว่าใจดีขยันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่ารักมากๆคือในบรรดาทุกคนก็คือทุกคนมีความแบบฟาดฟันตีมีปัญหากันมันจะมี2คนที่วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ก็คือ2คนนี้ครับตาดาดาตาดาดาตาดาดาอย่างเงี้ยเขาดูสดใสมากต่างกันที่ทุกคนแบบกำลังแบบสู้รบกันอยู่อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งแบบในเรื่องหนึ่งสีในเรื่องที่ทำให้เรื่องนี้มันมีความกลมกล่อมมากขึ้นถ้าเกิดมึงชอบมันขนาดนั้นเนี่ยมึงต้องลองจูบมันนะแต่ถ้าเกิดมันจูบมึงกลับเนี่ยก็แปลว่ามันชอบมึงเหมือนกันเป็นไงมึงรู้สึกปะตัวก็เป็นเด็กละครเหมือนในเรื่องนี้แหละครับแต่ว่าถ้าในโปรเจกต์เขาจะเป็นคนคอสตูมดีไซน์ครับส่วนใหญ่เป็นเหมือนสไตลิสต์คอยดูเสื้อผ้าอะไรเงี้ยให้ทุกคนครับเขาเป็นคนออกแบบเสื้อผ้าทุกอย่างเลยครับตัวก็เหมือนจะเป็นแบบเป็นตัวตรงกันข้ามกับดีนเลยครับเรื่องความรักอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดสิ่งที่ตัวเองรู้สึกเท่าไหร่ครับอาจจะแบบเหมือนถ้าจะจีบใครจะใช้เป็นวิธีอ้อมๆอะไรเงี้ยครับจะใช้แบบมีแผนการนิดหน่อยครับไม่ใช่เป็นคนแบบพุ่งตรงๆไปบอกเขาเลยอะไรเงี้ยครับตัวละครตัวในเรื่องเนี่ยจะเป็นเพื่อนสนิทของดีนเป็นเพื่อนรักเลยแหละที่แบบว่าให้ที่พักให้ที่อยู่อาศัยเป็นคนที่มีน้ำใจกับเพื่อนมากคือคอยช่วยเหลือเพื่อนเสมออะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนเงียบๆนะเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่จริงๆแล้วเขามีความร้ายของเขาอยู่เพราะว่าการที่จะเป็นเพื่อนกับดีนได้ซึ่งดีนก็เป็นคนร้ายมากอ่ะคือเขาก็ต้องไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่วิธีการแสดงออกของเขามันอาจจะแบบเหมือนฟีลแบบเสือซ่อนเล็บอะไรประมาณนี้ตัวก็เป็นเพื่อนที่ดูแลเทคแคร์ดีมากๆเวลาที่อาโนไม่สบายหรือว่าเวลาที่อาโนมีปัญหาอะไรเขาก็จะคอยช่วยเหลือเสมอเหมือนกันก็คืออาโนก็จะคอยช่วยเหลือตัวเสมอเวลาที่ตัวต้องไปซื้อของเพื่อทำเสื้อผ้าให้กับโปรเจกต์ต่างๆหรือว่าเวลาที่อาโนจะต้องไปแคสงานหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับการแต่งตัวเพราะว่าตัวเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องแฟชั่นแล้วก็การแต่งตัวเขาก็จะคอยช่วยเหลืออาโนเสมอแล้วมันก็จะมีโมเมนต์ที่2คนนี้อยู่ด้วยกันมันก็เลยทำให้แบบสนิทกันมากๆแต่พอมันมีเรื่องของความรักที่มันมากกว่าเพื่อนมันเลยทำให้ตัวเนี่ยไม่กล้าที่จะสารภาพรักกับอาโนผมเซอร์ไพรส์เรื่องนี้กับกวินนะเพราะว่าจริงๆแล้วมีหลายซีนมากที่รู้สึกว่าโหแบบคือเขาก็แอบเครียดเพราะว่ามันมีบางซีนที่จะต้องแบบระเบิดอารมณ์อะไรเงี้ยแต่เขาก็ทำได้ดีมากๆมึงกับไอ้ลาฟี่นี่มันยังไงวะมึงชอบมันนะน่ารักดีเดี๋ยวกูจะเสิร์ฟให้มึงเองอยู่ที่มึงแล้วกันนะว่าจะตบหรือไม่ตบแต่มึงห้ามไปบอกเรื่องนี้กับใครนะแล้วบทเป็นโรมครับผมโรมเป็นนักศึกษาปี4ครับปี4แล้วก็เรียนศิลปกรรมดนตรีใช่คาแรคเตอร์มันก็จะเป็นคนคูลๆหน่อยด้วยความที่เขาเป็นนักดนตรีเนาะแล้วมันจะมีความเท่เป็นคาสโนวาแล้วก็ชอบเล่นดนตรีไปไหนก็ต้องแบบเขาก็จะแบบฟังเพลงรถเขานี่จะเท่มากแล้วตกดึกเรียนเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีงานประจำที่ร้านเราแต่ว่าสิ่งที่ยากคือมันต้องจับจังหวะบีทเพลงจับเพลงให้มันแบบเข้ากันได้ดีอย่างเงี้ยซึ่งตอนไปทำก็สนุกดีเหมือนกันโรมเนี่ยมีความฝันที่ชัดเจนมากคืออยากเป็นดีเจระดับโลกอันนี้คือเพลงที่2อันนี้เพลงแรกจะเป็นเพลงที่มึงเปิดไปข้างนอกก่อนส่วนเพลงที่2ฟังมันจะต้องเป็นเพลงที่มึงฟังในหูส่วนถ้ามึงอยากเอาเพลงที่2ขึ้นมึงต้องดันตัวไหนนะตัวนี้มึงดันตัวนี้ภายนอกของอู๋ก็คือทุกคนอาจจะมองว่าเขาดูแบบเป็นคนขี้เล่นสนุกสนานแต่แบบพาร์ทการทำงานคือเขาเป็น1คนที่ตั้งใจมากๆแล้วก็เขาอยากทำให้ผลงานแต่ละชิ้นออกมาดีมากๆแล้วบูมรู้สึกว่าอันนี้เป็นอีก1ผลงานที่อยากให้ทุกคนรอติดตามมากๆเพราะว่าคือต่อให้มันอาจจะไม่เหมือนเรื่องเก่าอันนี้อาจจะไม่ได้ดูไกลตัวมากแต่เป็นอีก1ตัวละครที่บูมรู้สึกว่ามันมีสีสันมากๆแล้วก็มันน่าจะยากระดับหนึ่งเลยสำหรับอูอย่างที่บอกว่าตัวละครใน OnlyFans Dream On ในครั้งนี้ก็คือแต่ละคนมีสีเป็นของตัวเองมีความยากง่ายเป็นของตัวเองหมดแล้วรู้สึกว่าอูก็ตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้มากๆก็อยากให้ทุกคนรอติดตามในเรื่องนี้นะครับว่าอูจะทำออกมาได้น่าโมโหหรือว่าน่าหงุดหงิดหรือว่าน่ารักขนาดไหนต้องรอติดตามครับเท่มากอันนี้เท่สุดเลยเหมือนทำทรงเหมือนเล่นเป็นอะทำทรงอยู่แล้วทำทรงแล้วแบบถ่ายเสร็จไปแล้วพี่เขาบอกว่า
ลืมเปิดตรงนี้นะครับ ไทยใหม่ ลืมดันนะ ลืมดันวอลลุ่มขึ้น ส่วนโรมนะครับเป็นน้องชายของเรานะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าติดตามเหมือนกันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยลงรอยกัน ซึ่งเจอกันก็ต้องมีการทะเลาะกันตลอดเวลา เราอะเขามันก็ได้มีความเป็นพี่น้องที่แบบแล้วไงมึงพี่กูแล้วไงกูไม่ได้อยากทำตามมึงความเป็นศิลปินของเราด้วยเหมือนกันกับความเป็นศิลปินของเขาอะมันมีทั้งสองคนอะมันแบบก็ไม่ได้อยากทำตามอยากทำตามแบบของเราอะอย่ามาสั่ง เราจะได้เล่นด้วยกันก็ได้นะ กูก็เล่นเป็นตัวหลัก ส่วนมึงก็ต้องซ้อมเหมือนเดิมไหมอะไรที่มึงเคยได้ กูก็อยากได้เหมือนกัน นิสัยตัวละครของลาฟี่นะครับก็จะเป็นคนที่โดนตามใจมาตั้งแต่เด็กครับก็คือเหมือนเราเติบโตมาในครอบครัวที่มีคุณแม่เขาเป็นดาราอะไรอย่างนี้ชีวิตภายนอกมหาลัยก็จะถูกสปอยมาตลอด แต่สิ่งที่ถูกสปอยมาก็คืออาจจะเป็นแรงกดดันในตัวเราเล็กๆว่าแบบจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากให้ใครหรือว่าคนทั่วไปแบบมองเราว่าเป็นแค่ลูกของดาราคนหนึ่งเราอยากมีตัวตนเป็นของตัวเองครับซึ่งในจุดที่เราอยู่มหาลัยก็คือเป็นจุดที่เราสามารถแสดงความสามารถของตัวเองได้เพื่อจะได้พิสูจน์ให้ว่าจริงๆแล้วลาฟี่ก็คือลาฟี่ไม่ใช่ลูกของดาราคนหนึ่งลาฟี่เป็นตัวละครที่แซ่บไม่ได้ไปกว่าดีเลย ก็เวลาเขาอยากได้อะไรเขาก็ต้องได้เหมือนกัน ลาฟี่ก็เป็นศัตรูคู่อาฆาตของดีนในเรื่องนี้ ถ้ามีไฟเป็นดีนเนี่ยน้ำก็ต้องเป็นลาฟี่มีความมืดก็ต้องมีความสว่าง ดื้อลาฟี่เป็นคนดื้อมากลาฟี่เป็นคนแบบดื้อในตัวเองมากเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองเขาก็จะมีความดื้อเป็นของตัวเองแต่ว่าในฐานะของโรมเข้าใจเขามากๆว่าแบบเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรมันมีสังคมที่เขาเจอมาเบื้องหลังที่เขาเจอมาแล้วโรมมันก็เคยเจอมาเหมือนกันมันก็เลยเข้าใจในลาฟี่เข้าใจแบบทุกคนเลยว่าโรมเป็นตัวละครหนึ่งเลยที่เข้าใจทุกคนเลยในเรื่องโอ้พี่บูมตั้งใจมากคือเขาตั้งใจกับเรื่องนี้ไม่แพ้เรื่องอื่นเลยเหมือนกันเรื่องอื่นก็เขาตั้งใจเรื่องนี้เขาตั้งใจมากเหมือนกันเขาก็ตั้งใจมาทุกเรื่องเวลาเขาเล่นมารับบทเป็นลาฟี่เนี่ยเขาก็ไม่เหมือนตัวละครอื่นที่เขาเคยเล่นเลยเขาก็สลัดตัวละครอื่นทิ้งไปหมดเลยแล้วเขาก็จะเล่นเป็นรับบทบาทเป็นลาฟี่แบบได้ดีมากๆและผู้ที่ได้รับบทโรมิโอก็คือทุกคนนี่แยกย้ายกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวกูนัดวันใหม่นะขอโทษทุกคนไปสำหรับเรื่องนี้ก็รับบทเป็นทิมมี่ครับทิมมี่เรื่องนี้ก็จะเป็นคนที่สร้างสีสันคล้ายๆกับตัวที่เราเคยรับบทมาแต่ว่าผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะมีความที่ซ่อนความจริงจังอยู่ข้างในโดยที่ว่าเขาจะใช้ความ enjoy joyful สนุกสนานความเบลนกับเพื่อนๆนะครับเป็นการแสดงออกมาเพื่อจุดประสงค์ก็คือสิ่งที่ซีเรียสอยู่ข้างในแต่ว่าเขาจะไม่แบบเป็นคนเครียดเป็นคนอะไรไม่แสดงออกแบบนั้นทิมมี่เป็นเพื่อนสนิทของแจ็คจริงแต่ว่าเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนะแต่เขาจะสนิทกับแจ็คมากกว่าแล้วก็ทิมมี่เนี่ยจะเป็นเพื่อนที่ซัพพอร์ตเพื่อนเสมอเป็นถ้ามองในฟิลผมว่าจริงๆแล้วทิมมี่คือหัวหน้าแก๊งของพวกผมในซ้ำเพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนคอยกลุ่มกลุ่มให้มันอยู่ด้วยกันเป็นคนคอยเชื่อมคนนู้นคนนี้ให้อยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นคนที่นิสัยดีมากเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนเสมอสุดยอดก็คือสุดยอดก็คือสุดยอดก็คือคนที่มองตาแล้วรู้ใจที่สุดยอดกับผมเนี่ยเวลาผมแบบมีอะไรในใจแล้วผมหันไปมองเขานะเหมือนเขาจะรู้ความรู้สึกของผมตลอดเวลาแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบมันคุยเรื่องเดียวกันประโยคที่เล่นมันก็สนุกอ่ะคือแบบว่าพี่สุดยอดกับผมมันซิงกันมากๆเวลาเล่นมุกอะไรเขาก็จะเข้าใจผมหรือว่าเขาส่งมุกอะไรมาผมก็จะเล่นกับเขาต่อแล้วเขาก็จะคอยช่วยเหลือพี่สุดยอดเป็นอีกคนหนึ่งที่เพิ่งรู้จักแต่ว่าสนิทแบบให้มาอยู่ในแบบคือเพิ่งรู้จักแต่มันสนิทกันเร็วมากดีใจมากที่ได้เล่นกับเขาเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนได้พี่อีกคนมาในชีวิตที่ดีมากๆร่วมงานกับสุดยอดเป็นยังไงบ้างดีนะครับรู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานคนหนึ่งเลยแล้วก็เป็นคนที่ทำการบ้านมาก็จะบทเขายาวมากอย่างเงี้ยคือบทเขาคือแบบว่าโอ้โหเป็นหน้ากระดาษอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดได้แบบติดขัดน้อยมากเลยรู้สึกว่าน้องเขามีความสมบูรณ์จริงๆครับโอ้ทิมมี่นี่เป็นหนึ่งในตัวละครโปรดของผมเลยครับในเรื่องนี้เพราะว่าตามชื่อเลยครับสุดยอดเขาแบบเล่นได้สุดยอดมากๆในคาแรคเตอร์ของเขาครับจังหวะของเขาผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบรู้จังหวะในการแสดงแล้วก็เป็นคนที่มีแบบความสามารถในการแสดงมากๆคนหนึ่งเลยครับก็เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนจะรักตัวละครนี้ครับมึงจะแคสบทอะไรบทโรมิโอลาฟี่ฟลุ๊กนะครับรับบทเป็นพีทครับผมในเรื่องพีทในเรื่องนี้ก็จะเป็นคนนิ่งๆครับผมแล้วก็เหมือนเป็นสายซัพพอร์ตเพื่อนอยู่ข้างหลังส่วนใหญ่จะอยู่กับพี่บูมถ้าส่วนใหญ่ก็จะเจอโรมกับลาฟี่ครับในเรื่องแล้วก็เป็นเพื่อนกับลาฟี่ในคณะ
เราเป็นกลุ่มเพื่อนของลัฟฟี่แล้วเราก็จะไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบเบื้องหน้ามาก เราก็เลยแบบชอบทำเบื้องหลังก็เลยไปทำบัญชี พี่ก็จะเป็นเพื่อนของลัฟฟี่นี่ใส่พีทเหรอในสายตาโรมที่มองพีทไปมันแบบเป็นคนแปลกๆมันแอบนิดนึงแล้วก็แปลกๆว่าแบบเฮ้ยทำไมเหมือนจะดี แต่ทำไมอยู่ดีสลับมาแบบพูดกับเราแปลกๆโอ้ยฟุกเล่นเก่งมากคือเขาเป็นพีทได้แบบได้สมบทบาทมาก โอ้ยฮะตัวละครนี้ต้องบอกเลยว่าต่างกับตัวจริง ก็รู้ว่าก็ไกลอยู่ แต่ก็มีจริตบางอย่างที่ยังมีตัวตนฟุกอยู่ ซึ่งเป็นจริตที่มันไม่มีใครทำได้ ต้องเป็นจริตเฉพาะเขาเลย ตัวละครพีทก็เป็นตัวละครที่มาสร้างสีสันให้กับเรื่องมากๆไม่ได้เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งเฉยซึ่งรับรองว่าตัวละครของพีทนี้เป็นตัวละครที่สร้างสีสันให้กับเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนครับ พวกมึงนี่บอสตันเพื่อนกูคนที่จะมาถ่ายรูปโปสเตอร์ละครให้เราอ่ะขอเป็นเพื่อนให้คนนะครับยังโกรธเรื่องเมื่อก่อนอยู่อีกเหรอไม่ได้โกรธถ้าไม่โกรธเนี่ยแปลว่ายังลืมไม่ลงนะ อย่างซีรีส์ Only Friends ภาคแรกอ่ะผมก็ได้ไปเหมือนเป็นรับเชิญในตอนสุดท้ายของเรื่องนี้แล้วก็มีอีกตัวละครหนึ่งที่ได้ตามด้วยกันมาซึ่งก็คือบอสตันก็มาเจอกันในภาคนี้แล้วเรามาดูว่าเราสองคนจะทำอะไรกับซีซั่นนี้บ้างครับผมอีนีโออะนะ ไอ้บอสตันในเรื่องนี้เขาจะเป็นตัวจี๊ดใช่ไหมแต่ในภาคนี้เขาอาจจะไม่ได้เป็นตัวจี๊ดก็ได้เพราะว่ามันมีตัวจี๊ดกว่าแต่บอสตันภาคนี้ก็เหมือนเข้ามาป่วนในความสัมพันธ์เหมือนเดิมนั่นแหละครับตามสเต็ปของน้องบอสตัน นีโอเป็นคนที่เล่นในภาคแรกมาแล้วก็มาอยู่ในภาคนี้ก็เป็นคนที่ทำให้ปั่นป่วนพอสมควรเหมือนกันกับในพาร์ทของอาโนกับตัวอาจจะยังบอกไม่ได้ว่าเขามามีส่วนร่วมยังไงในเรื่องแต่ว่าเป็นตัวละครที่ผมว่า Impact มากๆครับในเรื่องครับผมมึงยังรักกูอยู่ปะวะได้คำตอบแล้วนะ คู่เราเนี่ยเหมือนพี่เคยกินไอ้นั่นปะไอ้ผลไม้เคลือบน้ำตาลปะทางหูยังไงแต่พวกผมเนี่ยเป็นพริกชุบน้ำตาลเขาเอาผลไม้ไปชุบน้ำตาลแล้วเราเอาพริกไปชุบน้ำตาลแล้วกินคู่ผมมันจะเป็นประมาณนั้นมันจะแซ่บเหรอไม่มันจะไม่เข้ากันไม่คือถามว่าเขาสองเป็นคนที่ต่างกันมากๆอยู่แล้วเว้ยแล้วก็แบบว่าคู่เรามันเป็นเรื่องคู่ที่แตกต่างจริงๆอ่ะแจ็คกับดีนนี่ก็แจ็คกับดีนเหรอเขาจะมีความเป็นนมแบบนมของพี่เป็นนมแบบนมที่มีรสกาแฟมันจะมีความแบบติดความขมหน่อยแต่รสชาติกลมๆใช่ทานได้หอมหวานเขามีรสชาติของเขาแล้วก็มีแบบกินแล้วแบบตากินแล้วตาขานรสชาติค่อนข้างจะเข้มข้นเข้มข้นว่าลงกับลาฟี่มันเป็นฟีลแบบชอบแกล้งกันมากกว่าลาฟี่เนี่ยจะเป็นฟีลแบบว่าก็ไม่อยากให้ใครรู้ในความสัมพันธ์ของเราแต่ไอ้โรมนี่คือแบบรู้นะว่าเขาไม่อยากให้ใครรู้แต่เราอยากกวนเขาอยากแกล้งคือในสายตาของโรมลาฟี่มันน่าแกล้งมากส่วนในสายตาของลาฟี่ก็คือไอ้นี่เป็นไรไอ้นี่เป็นไรอะไรวะน่ารำคาญเป็นอะไรอีกแต่กลายเป็นว่าเขาก็อยู่น่ารำคาญในชีวิตเราเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไปแล้วใช่ที่มันรู้สึกว่าเอ้ยถ้าขาดไปมันจะเป็นยังไงนะคู่ของอู่บูมเหรอถ้าในบรรดาทั้ง3คู่นั้นเป็นคู่ที่เซ็กซี่เย้ายวนซึ่งกันและกันมากที่สุดละก็เป็นคู่อีกคู่หนึ่งที่น่ารักดีแล้วมีความเป็นเพื่อนสูงมากแล้วก็อู่เนี่ยจะคอยดูแลบูมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคู่ที่ทันกันมากหมายว่าเล่นมุกมันทันมันแล้วทั้ง2คนเป็นคนสนุกทั้งคู่อ่ะคืออยู่ด้วยแล้วไม่เครียดเลยทั้งคู่อ่ะใช่แต่กับเราต่างคนต่างเครียดสั้นๆแต่ไม่สปอยนะครับ Best Bud ครับรักกันมากๆแบบสนิทครับสนิทที่รู้ใจช่วยเหลือกันมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าตัวจะเป็นแบบว่ารู้แล้วว่าเขามีงานนี้เตรียมไว้ให้ก่อนเลยเราก็รู้อยู่แล้วว่าอาโนมันต้องแบบว่าแบบยังไงดีวะแล้วก็จะแกล้งเหรอเหรอเดี๋ยวไปเตรียมให้แต่จริงๆมีไว้แล้วนะคือตัวเป็นคนแบบนั้นเป็นคนเอาใจใส่เพื่อนมากๆแต่อาโนเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบเวลาตัวต้องไปซื้อของอะไรอาโนก็จะเป็นคนขี่มอไซค์พาตัวไปซื้อของนู่นซื้อของนี่แล้วก็จะเป็นคนคอยแบบแบกเวลาเมาอะไรแบบนี้ครับก็จะเป็น relationship ที่แบบสนิทกันมากๆคู่นี้ผมให้เป็นฟีลแบบผงนัวน่ารักอ่ะเนาะผมให้เป็นผงนัวเลยผงนัวที่แบบว่ามันดูเข้ากันน่ะเหมือน
ลาบกับข้าวคั่วมันเข้ากันไม่หมดเลย เหมือนสองคนมันเจอกันเป็นเฟิร์สเลิฟอะ ใช่คู่เขาจะเป็นคู่น่ารักหวานๆในเรื่องเนี่ย ตัวอาโน สำหรับพี่นะพี่ว่าเขาเป็นนมเปรี้ยวเนอะพี่อะ แล้วก็นมเปรี้ยวมันก็เปรี้ยวอยู่ เขามีความแบบ เป็นสีที่สว่างสดใสนะแล้วอุ๋ยขี้กันอันหนึ่งก็คือนมไอเนี่ยนมแบบนมไฮโปรตีนอะคือแบบนมมีพลัง แค่นมธรรมดา แต่มีพลังนะ โอ้โหมีพลังอะง่ายๆมันคือมันต้องมีปะทะอยู่แล้ว มันต้องมีปะทะ แต่ไม่คิดว่าว้าว เบอร์นี้เลยเหรอแบบนี้เลยเหรอ นมไฮโปรตีนหรือนมทุเรียนอะนมทุเรียนอะ ใครจะสู้ไหววะ หน่อยดีวะจบเลยไอ้สัตว์อร่อยโอ้ยหรือว่าอร่อยใจเย็นดิใจเย็นดิรู้จบแล้วไงจบว่าอะไรจบอะไรมันต้องดิ้นรนอันนี้เอาใหม่ผมแล้วครับผมดิ้นรนเอาใหม่ดิ้นรนไม่ต้องตามด้วยพุ่งดิหนูไม่เกี่ยวค่ะต่อโอเค บรรยากาศในกองสนุกมากคือเรื่องนี้ผมได้เจอคนเยอะมากจริงเพราะปกติเวลาซีรีส์ที่เราเล่นอ่ะมันจะมากสุดก็4-5 คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นคนส่วนใหญ่จะเป็นคนเดิมๆด้วยนะที่แบบว่าได้ทำงานด้วยอะไรเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยทำงานกับคนใหม่หมดเลยทั้งในบ้านเราเองแล้วก็นอกบ้านที่นักแสดงสมทบอะไรเงี้ยก็มีเยอะมากมายเรื่องนี้ก็เจอเยอะครับเพราะว่าได้เจอน้องๆมากขึ้นปกติแล้วผมจะเจอรุ่นพี่มากกว่าอะไรเงี้ยแต่พอมาเรื่องนี้ได้เจอน้องๆที่แบบว่าเด็กใหม่หรือว่าเป็นเด็กที่แบบมานานแล้วแต่มาเพิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้เจอน้องๆครับผมตัวละครในเรื่องโอลิเฟนมันมีความเป็นมนุษย์มากๆในเมื่อพอเรามันเป็นมนุษย์มากๆมันจะมีหลายอารมณ์ในหนึ่งอารมณ์นั้นนะเสมอทำให้ทุกซีนมันเป็นซีนที่ต้องใช้อารมณ์เยอะมากใช้พลังงานเยอะมากทำให้ทุกครั้งที่เข้าฉากเข้าซีนเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าถึงวันที่อยากให้ทุกคนดูคืออยากให้ทุกคนดูทุกซีนจริงๆใช่แล้วตอนเล่นมันยากมากมันต้องอารมณ์มันมาเต็มบวกกับมันต้องมีความเป็นธรรมชาติสูงมากใช่คำว่าหนักไหมหนักนะแต่หนักมันมีความสุขอะรู้สึกว่าแบบเวลาอยากไปกองทุกวันอะคือความหนักของเขามันไม่ใช่ความหนักของโลเคชั่นโหดซีนออกแรงเยอะไม่ใช่แต่มันจะเป็นเรื่องโหดทางด้านอิโมชันอารมณ์เยอะทุกอย่างต้องอารมณ์แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าความยากคือพุ่มกับทำไมเพราะว่าพี่นิวอ่ะเป็นคนที่ละเอียดคือด้วยความเป็นครูเขาเป็นครูสอน acting ด้วยอะไรเงี้ยเขาเห็นอะไรบางอย่างในซีนนั้นแล้วเขาเพิ่มเขาอยากได้มากกว่าที่มันบางทีเราเป็นเราเล่นใช่มากกว่าสิ่งที่เราเล่นซึ่งแบบเรารู้สึกว่าเราก็เตรียมมาแล้วนะแต่เขาจะเห็นอะไรที่มันลึกกว่าเราอันนี้คืออะไรที่ amazing แล้วเซอร์ไพรส์ใช่ครับเพื่อนเราว่าเพื่อนเริ่มเห็นสังเกตว่าอยู่ดีมันมองว่าเริ่มมองปุ๊บก็เลยเขาเลยว่านี่มองเขาขนาดนั้นนะมึงชอบเหรอไม่กูมองเฉยตอนแรกที่รู้ว่าจะได้ร่วมงานคือรู้สึกดีใจมากๆคือแบบเคยคุยกับพี่นิวมาหลายครั้งแล้วว่าแบบอยากร่วมงานกับพี่นิวมากๆอยากลองให้เขาแบบมาเป็นผู้กำกับให้เราซึ่งอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากการเป็นผู้กำกับเนาะเราก็จะแบบบอกว่าบางทีผู้กำกับต้องการแบบนี้แต่ว่าพอเขามีความเป็นครูเข้ามาเขาจะสื่อสารกับเราได้ง่ายขึ้นใช่แล้วคือเขาสามารถบอกสิ่งที่เขาต้องการได้ออกมาแบบชัดเจนมากใช่แล้วก็สอนเราภายในตัวด้วยสอนเราเลยคือพี่นิวจะมีความแบบปล่อยเราเล่นไปก่อนให้เราเป็นตัวละครนั้นให้เต็มที่ก่อนแต่ถ้าเขารู้สึกว่ามีอะไรที่เขาอยากได้เพิ่มไปอีกทางนึงเงี้ยเขาจะเดินมาบอกเลยว่าเดี๋ยวเล่นอันนี้เผื่อให้พี่อีกนึงซึ่งมันก็ดีเหมือนกันเขาใช้เผื่อเลือกว่าอันไหนมันดีอันไหนมันเข้ากับมูลเรื่องตอนนั้นมากกว่าใช่ครับผู้กำกับคือต้องเป็นคนที่โฮทุกอย่างแล้วก็เซตโทนของกองอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ต้องแบกอะไรไว้หลายๆอย่างมากแล้วพี่นิวเองก็เป็นทั้งผู้กำกับต้องดูทั้งเรื่องภาพแล้วก็เรื่องของ acting ของนักแสดงทุกๆคนด้วยก็เป็นงานที่ยากมากๆแต่ผมก็รู้สึกว่าไม่ว่ามันจะยากหรือมันจะอะไรแค่ไหนพี่นิวก็สามารถทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องเครียดเราไม่ต้องรีบเดี๋ยวพี่นิวเครียดแทนเองเนี่ยก็แต่เขาก็พยายามเก็บให้เราไม่เห็นเนาะใจเย็นมากใจเย็นมากๆก็ทำงานมีความสุขมากเมื่อไหร่มึงจะเห็นหัวกูสักทีวะกูรู้นะว่ามึงกำลังโกรธอยู่อะมึงไม่มีอะไรจริงจะไปทำเชี่ยอะไรกัน2 คนอย่างนั้นวะอันนี้มันจะวุ่นวายไปด้วยความสัมพันธ์ใช่วุ่นวายทางอิโมชันอลแบบล้วนๆมูดอารมณ์มันเปลี่ยนไปทุกเบรกอะจริงทุกเสี้ยววิได้ซ้ำในตัวละครเลยใช่ทุกเบรกเลยมันก็เลยน่าติดตามตรงนี้มากๆคือปมของตัวละครมันก็มีหลายปมเราก็จะไม่บอกให้คนดูมาช่วยแก้ปมหรอกเพราะว่าเดี๋ยวตัวละครมันต้องแก้ปมกันเองอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้มันช่วยแบบเป็นกำลังใจให้กับมันอ่ะแล้วก็เป็น
อินเข้าไปกับมันว่าแบบหุยมันเจอเรื่องนี้มามันจะแก้ยังไงวะ อยากให้ทุกคนดูแล้วลองคิดตามว่าเอ้ยถ้าสมมุติเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเราจะทำยังไง ซึ่งบอกเลยว่าบางทีนะสมมติมันมีชนกันอย่างเงี้ยกำลังจะแก้เรื่องนี้ได้อยู่แล้วเรื่องนี้พุ่งขึ้นมาทำให้เรื่องเนี้ยมันแย่กว่าเดิมอ่ะ ใช่คือแบบโอ้โหมันแบบโอ้โหมันเป็นความสัมพันธ์แบบสายไฟประเทศไทยสุดๆ ใช่ แล้วพันทางอารมณ์ด้วยนะไม่ใช่พันทางแบบพันธะหรือว่าความสัมพันธ์แบบคนนี้เป็นแฟนคนนั้นเป็นเพื่อนคนนี้ไม่ใช่มันคืออารมณ์ล้วนโดยที่อาจจะไม่ต้องมีความสัมพันธ์เลยด้วยซ้ำอารมณ์และความต้องการของตัวละครนะตัวละครเรื่องนี้ทุกตัวละครสูงมากใช่แล้วผมว่าเรื่องนี้คนน่าจะได้อะไรจากความสัมพันธ์เพื่อนเยอะพอสมควรครับแล้วก็ผมว่ามันมีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเส้นของความรักเส้นเรื่องของความแบบเจอกันใหม่ของสองคู่ที่มันอาจจะแบบเล่าร้อนหรืออาจจะเป็นเรื่องของคนที่แบบคู่ที่แตกหักมาก่อนเขาจะทำไงให้กลับมารักกันอะไรเงี้ยครับผมว่ามันเป็นสารเคมีที่แบบค่อนข้างลงตัวแล้วก็ครบรสมากๆเลยครับครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นมนุษย์มากๆเราครั้งหนึ่งเคยอยู่มหาลัยเคยเจอเรื่องอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กแล้วก็มันต้องเจออะไรพวกนี้ผมก็รู้สึกว่ามันทุกคนที่ดูจะสามารถ relate ได้ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องความฝันทุกคนมีความฝันการได้ดูเรื่องนี้ผมว่ามันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกได้ว่าแบบทำตามความฝันเรานะแล้วก็มันจะได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวครับแล้วก็สุดท้ายก็คือทั้ง3คู่เนี่ยผมรู้สึกว่ามีความแตกต่างกันมากพอสมควรมันก็จะให้รสที่ต่างกันแต่สุดท้ายมันก็จะอยู่ในแวดวงเดียวกันที่มารวมกันเป็นการทำละครเวทีซึ่งก็รู้สึกว่ามันจะมีความน่าค้นหาอะไรบางอย่างก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้ครับความแปลกใหม่ของเรื่องนี้เหรอผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่บอกเล่าคนดูในฐานะของนักแสดงด้วยครับจริงๆแล้วการทำละครเวทีมันก็แอบคล้ายๆกับทีวีซีรีส์ที่พวกเราทำกันอยู่เหมือนกันคือมันประกอบด้วยหลายองค์ประกอบมากซึ่งองค์ประกอบทุกองค์ประกอบมาสำคัญกับผลงานทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าจริงๆแล้วการที่จะทำซีรีส์เรื่องนึงหรือการทำละครเรื่องนึงละครเวทีเรื่องนึงเนี่ยมันมีองค์ประกอบเยอะมากแล้วทุกคนน่ะต้องใช้ใจในการทำงานเยอะมากที่จะทำออกมาให้ทุกคนดูแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของผลงานพวกนี้เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเรามีอะไรกันบ้างในเบื้องหลังแต่ทุกคนเนี่ยมันต้องผ่านอุปสรรคแล้วก็ความยากลำบากทางความขัดแย้งกันในภายในเพื่อที่ทำให้งานชิ้นออกมาให้ทุกคนดูก็อยากให้ทุกคนแบบได้ดูผลงานชิ้นนี้ครับใช่ครับสำหรับผมรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนที่เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ว่าเขาจะเก่งแค่ไหนจะเฮดเลิฟขนาดไหนเงี้ยสุดท้ายแล้วว่ามีความแบบให้กันและกันเสมอมาตลอดแบบครับสำหรับเรื่องนี้ก็ฝากทิมมี่ไว้ให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับก็เป็นบทบาทที่สร้างสีสันสร้างรอยยิ้มแล้วก็ทำให้ผมแฮปปี้ไปอีกตัวละครหนึ่งก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขจากตัวละครนี้ครับแล้วก็ฝาก Only Friend Dream On ด้วยครับทุกคนตั้งใจมากแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับซีรีส์บ้านเราเหมือนกันผมรู้สึกว่าทั้งโปรดักชันสีสันโลเคชันเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยครับจะเป็นอะไรที่ทุกคนไม่ค่อยเคยเห็นอะไรแบบนี้แน่นอนครับฝากตัวละครพีด้วยนะครับเป็นตัวละครที่ฟุกมั่นใจว่าทุกคนจะได้เห็นฟุกในคาแรคเตอร์แล้วก็บทบาทใหม่ๆครับผมแล้วก็เรื่อง Only Friend Dream On เนี่ยนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามกันด้วยนะครับครับก็ฝากตัวละครแจ็คด้วยนะครับบอกเลยว่าทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นเอิร์ธเล่นในบทบาทแบบนี้นะครับก็ตัวละครของแจ็คก็คือเป็นคนที่แบบโอ้โหสุดเหวี่ยงมากในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยซึ่งทุกคนจะไม่เคยเห็นแน่นอนว่าจะเล่นยังไงต้องรอติดตามฮะก็ขอฝากตัวละครดีนด้วยนะครับตัวละครดีนเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็พยายามทุกอย่างด้วยความตั้งใจของเขาซึ่งพอเราได้มารับบทเป็นตัวดีน่ะมันทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ายากกับการเล่นเป็นตัวนี้เพราะด้วยความที่เขามีความใกล้กับเราแต่ว่าเขาก็มีความแตกต่างกับเราเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยทำให้เราต้องไปเวิร์กช็อปผมแทบจะงัดสกิลของการแสดงทุกอย่างที่เราเคยได้ทำมาในชีวิตนี้แล้ว
กับตัวละครนี้แล้วก็ตั้งใจกับมันมากๆแล้วก็คาดหวังมากๆว่าคนดูจะได้รับความสุขแล้วก็อรรถรสกับการที่ได้ดูซีนของดีนแล้วก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจดีนด้วยเหมือนกันแล้วก็ฝากของทุกตัวละครเลยเพราะผมมั่นใจว่านักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนในเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจกันมากๆก็ขอฝากซีรีส์ Only Friends Dream On ด้วยนะครับครับฝากตัวละครนาโนด้วยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับจอร์จรู้สึกว่าได้ทำการบ้านหนักพอสมควรเลยแบบมัน out of comfort zone ของผมมากๆเพราะว่าเราต้องดึงความเป็นเด็กเราต้องดึง energy ให้มันล้นออกมาคือเรียกได้ว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะต่างกับตัวจริงผมมากๆเลยก็เหมือนผมได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งแล้วก็การที่ได้ไปเป็นตัวละครนาโนในเวลา3 เดือนเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ดึงอะไรบางอย่างกลับมาใช้ในชีวิตจริงก็รู้สึกว่ามันแฮปปี้มากๆก็หวังว่าทุกคนจะรักแล้วก็เอ็นดูตัวละครของนาโนนะครับก็ฝากตัวละครตัวด้วยนะครับอาจจะในเรื่องก็คงจะไม่ได้เห็นกวินเลยนะครับอาจจะได้เห็นแต่ตัวเพราะว่ามันห่างกับเรามากๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราตั้งใจกับเรื่องนี้แล้วก็ทุ่มเทมากๆครับยังไงก็ฝากด้วยครับฝากทุกๆตัวละครเลยครับกับ Only Friends Dream On ตัวละครลาฟี่ก็ถือได้ว่าเป็นบทนำครั้งแรกของบูมด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเรื่องนี้กันเพราะว่าตัวละครลาฟี่เป็นตัวละครที่บูมตั้งใจทำกับมันมากๆแล้วก็เวิร์คฮาร์ดกับมันแบบมากๆเลยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสเป็นไทมิ่งที่มันเป็นบูมแล้วมันเป็นตัวเราที่จะได้มารับบทลาฟี่แล้วก็เลยพยายามทำมันออกมาให้ดีที่สุดให้มันสมกับความหวังของจากทุกคนหรือว่าความคาดหวังจากผู้ใหญ่เราก็อยากทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับฝากด้วยนะครับผมฝากตัวละครโรมด้วยครับผมก็เป็นบทบาทใหม่ที่อู๋ได้รับแล้วก็ดัฟฟี่เป็นบทบาทใหม่ที่ของพี่บูมได้รับเหมือนกันก็อู๋กับพี่บูมเพิ่งเคยขึ้นชื่อว่าเป็นเมนโรในเรื่องนะครับก็ฝากด้วยในความตั้งใจของอู๋กับพี่บูมว่าตั้งใจกันมากๆเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนได้รับชมรับฟังซีรีส์เรื่องนี้ Only Friends Dream On นะครับผมแล้วก็คนอื่นเหมือนกันคนอื่นก็ตั้งใจมากๆเหมือนกันครับบอกไปจริงๆแล้วว่าจะโลกสวยไปหน่อยที่ให้ตอนจบมึงโอมันสุดที่กันกูเปลี่ยนแปลงตัวเองกูทำเองทุกอย่างก็เพื่อมึงจบแบบตายจากกันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วเว้ยติดตามชม Only Friends Dream On ทุกวันศุกร์เริ่มตอนแรก27 กุมภาพันธ์นี้เวลา 20:30 น.ดูทีวีช่องวัน31ดูย้อนหลังแอปวันดีที่เดียวเวลา 21:30 น.